เดี๋ยวจะบวมน้ำไม่นานแล้วก็เขาอ้อมให้แม่ดูจบข่าวแล้วให้มาส่งตัวเขาไปส่งเลยไม่ได้รับร้องแต่เลยก็ไปเอามันเข้าบ้านเลยไปส่งทีล่างมึงไงเพราะมันเข้าโรงเรียนก็ร้องตายเลยซอยลูกบ้านไงก็มันรูดออกมาพี่ก็แก้มันพุ่งนุ่มล่างอย่างนี้ก็แก้ไปเก็บไปเข้มกัดอยู่เก็บไว้ไหนเฮ้ยกูเลยเจ้าข้างหน่อยบอกชอบมันไม่ดำเราแต่แล้วชอบทั้งรอให้มันเกิดอะไรก่อนเนี่ยก็ไม่รู้ไปติดเข้าติดเข้าเราอยู่ห้างภูเข้าไม่ใช่ไปติดรถเข้าเพื่อรถเขาไล่มาจ้ะเราอย่าประมาทสิคิดว่าเขาไม่ต้องไปดำหรอกเขาไม่ทำใช่มันรุนเดิมมันรุนก่อนแทนเลยแค่การอยู่นี่เราออกแล้วแค่การเราออกเองเพราะมันห้อยข้างเดียวไงมันลุ่มน้ำจะบูก็เลยออกเลยดึงลูกมาเลยเนาะนี่ดีก็ดีกว่าไอ้น้องบีมันจับดูเวลาจับแบบจับไฟจับหัวจับไฟเร็วไงก็ช่วยไม่ชอบไงข้ามหัวข้างแค่จับดูจับแก้มลูกไว้เลยอยากจะยิงไงอยากจะมองแต่เห็นคนโตอยู่เดี๋ยวคนนั้นน่ะมันแก้รู้ว่ากี่วันนะอ่อนกว่า1 วันเด็กมันจะแดงกันนะให้ดูไอ้พาวให้ดูเล็กแม่เนี่ยพาวมาแล้วเมื่อกี้เกินรักว่า1 เดือนกว่าแต่ตัวใหญ่เสื้อลายจุดๆป่ะไม่เสื้อลายแบบบอกด้วยลายจุดๆป่ะไม่รู้เห็นมีอยู่กับต้นบนน้ำมันแข็งแข็งได้นะก็เลยเมื่อคืนแพ้กินปูไปอายจะตายก็ไม่เป็นไรไม่สู้เพราะเขาต้องมาส่งกันใช่ไม่ให้พ่อแม่ไปทำไมอ่ะไม่รู้ครูปัญญาไปบอกนี่เมื่อกี้มาเปรี้ยวพี่ต้องไปส่งไงทำเนียมเข้าเราครูปัญญามาแล้วนี่ไงทำเนียมบ้านเข้าพ่อแม่นี่ฝนจริงแล้วพ่อแม่เนาะพ่อแม่ต้องไปส่งไม่ได้ไปวะแปลกบอกพ่อแม่ไม่ได้ไปนี่อันนี้เราไม่ดูทำเนียมเข้าอย่างว่าเลยนะเขาอาจจะดูอะไรดูดวงมาดูวันเพชรบุรีอะไรใช่คือเราไม่มีทำเนียมเข้าบ้านเข้ามันก็ต้องตามบ้านเข้างงเลยอ่ะครูปัญญาบอกพี่ต้องใส่เนี่ยใส่อะไรใส่ด้วยเหรอเดี๋ยวมันก็เข้าไม่ให้พ่อแม่ไปตาไหนก็ไม่ไปตาไหนจะแต่งลูกก็เลยไม่ไปอีกคนนะเดชก็กลับสกลนครนาเดชเลยน้ามันไงนาเดชเนี่ยมันนาเดชเดี๋ยว